아멘. 우리 같이 합독하신 말씀으로 그리스도 안에서의 참말이라는 제목으로 말씀을 나누겠습니다. 우리 동영상으로 같이 예배드리는 분들과 현장에서 같이 예배드리는 분들, 마태복음 16장 16절의 말씀으로 우리의 신앙을 확신하도록 하겠습니다. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 아멘. 우리 옆에 분들을 축복해 주시기 바랍니다. 하나님은 당신에게 플랫폼의 축복을 주셨습니다. 저와 여러분들은 이 시대가 필요로 하는 플랫폼이 되어야 됩니다. 플랫폼이 무엇이냐? 답이 있는 곳이 플랫폼이에요. 답이 없어서 갈등하고 방황하는 사람들에게 답을 줄 수 있는 자가 플랫폼입니다. 그래서 그 플랫폼의 시작이 어디냐? 그 시작이 교회예요. 그 시작이 예배입니다. 그래서 여러분들이요, 오늘 이 예배를 통해서 이 예배 때 주시는 말씀이 여러분들의 답이 되어서 여러분들의 현장에서 플랫폼의 축복을 누리시는 여러분들이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 축복합니다. 오늘 제목이 그리스도 안에서의 참말인데요. 여러분들 이 말씀을 이해하시기 위해서요, 보이지 않는 진실이 무엇인지를 아셔야 됩니다. 다른 말로 하면 우리가 늘 많이 말씀드리는 영적 사실입니다. 우리 인류의 대표인 아담이 사단에게 속았어요. 그때 어떤 일이 벌어졌느냐? 사형이 선고된 겁니다. 창세기 2장 17절, 선악과를 따먹는 날에는 정령 죽으리라 했기 때문에 사단한테 속아서 하와 아담이 선악과를 따먹는 순간 죽음이 결정된 거죠. 다시 말하면 하나님의 말씀에 불순종한 겁니다. 이 불순종은 행위예요. 따먹느냐 안 따먹느냐? 아담이 자기의 그 행위에 따라서 영원히 살 수 있었고 죽을 수 있었던 겁니다. 그래서 하나님이 아담과 맺은 이 행위 언약이 깨진 거예요. 그래서 아담이 사단한테 속은 거고 결국은 죽게 된 거죠. 이때요, 하나님께서요, 죽게 된 그 아담에게요, 무죄를 선포했어요. 그 방법이 뭐냐? 그리스도를 희생시키시겠다는 겁니다. 그 하나님의 방법이 창세기 3장 15절, 여인의 후손을 보내겠다는 거예요. 하나님은 무슨 일을 하셨느냐? 지금까지도요, 계속해서 이 일을 하고 계신 거예요.
신약에서 제자들이 예수님한테 물어봤지 않습니까? ในตอนพระคัมภีร์ใหม่เนี่ยพวกสาวกก็ได้ถามกับพระเยซู 하나님의 일이 무엇입니까? ว่างานของพระเจ้าคืออะไร 하나님의 일은 แล้วพระเยซูคริสต์ก็ตอบกับเขาว่า 하나님이 보내신 자를 믿는 것이 일이라 งาน 했습니다. ของพระเจ้าก็คือการวางใจหรือการเชื่อในผู้ที่พระองค์ทรงใช้มา 하나님은 그리스도를 보내사 พระเจ้าเป็นผู้ที่ส่งพระเยซูคริสต์ 우리를 위해서 희생시키시겠다고 약속하셨고 แล้วก็ได้สัญญาว่าพระเยซูคริสต์จะเสด็จลงมาเนี่ยเพื่อที่จะเสียสละพระองค์เองเพื่อเรา 그 약속을 성취하셨고 แล้วพระองค์ก็ได้ทำให้พันธสัญญาของพระองค์เนี่ยสำเร็จ 성령을 통해서 지금도 그 일을 보증하고 ผ่าน 계신 ทาง 거예요. พระวิญญาณบริสุทธิ์จนถึงตอนนี้เองก็เช่นเดียวกันพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้รับรองการงานนี้ของพระองค์ 로마서 5장 19절에 보니까 ถ้าเราดูนะคะในพระธรรมโรมบทที่5ข้อ19 그리스도가 기준이 됐어요. ก็มีพระเยซูคริสต์เป็นมาตรฐาน 하나님의 기준은 그리스도예요. ของพระเจ้าก็คือพระคริสต์ 한 사람 아담으로 인해서 이 땅에 많은 사람들이 죄인이 되고 อาจารย์คนคนเดียวทำให้ผู้คนมากมายกลายเป็นคนบาป 한 분 그리스도로 인해서 แต่เพราะพระคริสต์ 많은 사람들이 의인이 되는 것이 เพียงแค่คนเดียวที่ทำให้ผู้คนจำนวนมากที่กลายเป็นคนชอบธรรม 바로 그리스도가 하나님의 기준이 되는 และ 겁니다. นี่แหละก็กลายเป็นว่าพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นมาตรฐานของพระเจ้า 이 사실을 여러분들이 확인하고 แต่ขอให้เรายืนยันความจริงนี้ 깨닫는 방법이 뭐냐? วิธีการที่เราจะยืนยันแล้วก็ตระหนักในความจริงนี้ได้คือวิธีการไหน 방법은 한 가지밖에 วิธี 없어요. การเองก็มีแค่วิธีการเดียวเท่านั้น 믿는 겁니다. นั่นคือการที่เราเชื่อ 우린 그걸 신앙이라 그럽니다. การที่เราเชื่อเราเรียกว่าเป็นการใช้ชีวิตความเชื่อ 당연히 และแน่นอน 은혜로 말미암아죠. การเชื่อได้ก็มาจากพระองค์ 그래서 하나님과 เพราะแบบนี้ 그리스도가 맺은 ตรงนี้เราถึงเป็นพระสัญญาที่พระเจ้าทำไว้กับพระคริสต์ 은혜 언약이 모든 것입니다. นี่คือพระสัญญาแห่งพระคุณนั่นเองและพระสัญญาของคุณนี่แหละก็คือทุกสิ่งของเรา 여러분들이요, 이 사실을 아셔야 เราต้องรู้จักความจริงนี้ 하나님을 아시는 เรา 거고 ถึงจะรู้จักพระเจ้าได้ 그리스도를 아시는 เรา 거고 ถึงจะรู้จักพระคริสต์ได้ 성령을 아시는 거고요. เราถึงจะรู้จักพระวิญญาณบริสุทธิ์ 성경을 아는 แล้วเรา 거예요. ถึงจะรู้จักพระคัมภีร์ได้ 여러분들이 이 사실이 깨달아지는 방법은 วิธีการที่จะทำให้เราตระหนักในความจริงนี้ 성령의 역사를 통해서만 가능한 ก็ 거예요. คือผ่านทางการงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นที่เราทำได้ 성령을 통해서 여러분들이 ผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ 그리스도가 발견되고 ทำให้เราค้นพบพระคริสต์ 그 그리스도를 통해서 และผ่านทางพระคริสต์ผู้นี้แหละ 하나님의 이 말씀이 ทำให้เรา 이해가 되어지는 ได้ 겁니다. เข้าใจในพระวจนะของพระเจ้า 이게 이해가 되어진 것이 การที่เราเข้าใจมาแบบนี้ 하나님이 우리에게 주신 축복을 받은 거라는 นั่น 거예요. ก็คือการที่เราได้รับพระพรที่พระเจ้าทรงมอบให้กับเราแล้ว 이게 보이지 않는 진실이요 영적 사실입니다. ความจริงที่ตามองไม่เห็นแล้วก็เป็นความจริง 그래서 여러분들의 평생에 ดังนั้นตลอดทั้งชีวิตของเรา 답이 이 안에 있으셔야 돼요. คำตอบตลอดทั้งชีวิตของเราจะต้องอยู่ในเรื่องนี้ 그 평생의 답을 가지고 เราต้องถือคำตอบตลอดทั้งชีวิตของเรา 이제 이번 주에 하나님이 주시는 이 말씀을 เราก็มาดูพระวจนะที่พระเจ้าจะมอบให้กับเราในสัปดาห์นี้ 여러분들의 삶에 적용시키고 เพื่อให้พระวจนะเนี่ยเป็นพระวจนะที่เราสามารถปรับไปใช้ในชีวิตของเรา 여러분들의 삶에서 성취되어지는 사실을 체험해야 เรา 됩니다. มีประสบการณ์ว่าพระวจนะเนี่ยจะสำเร็จจริงในชีวิตของเรา 그 내용이 오늘 이번 주에 내용이 뭐냐면은요. เนื้อหาในสัปดาห์นี้คืออะไร 하나님은 소수를 선택했다는 겁니다. ก็คือเนื้อหาที่ว่าพระเจ้าได้ทรงเลือกคนกลุ่มน้อย 그래서 하나님은요 약한 나라 이스라엘을 พระเจ้า 선택을 พระเจ้า 하셨어요. ได้เลือกประเทศชาติที่อ่อนแอนั่นก็คือชนชาติอิสราเอล 하나님의 선택을 받아놓고도 อิสราเอลเป็นชนชาติที่เจ้าเลือกแล้วก็จริง 이 이스라엘이 불신앙을 많이 하니까는요 แต่ว่าอิสราเอลนี้ก็มีความไม่เชื่ออยู่บ่อยครั้ง 이 하나님으로부터 쓰임 받았던 모세가 แล้วก็โมเสสที่ถูกใช้จากพระเจ้า 자기 백성들을 위해서 기도합니다. ตอนนี้ก็เป็นเนื้อหาที่เขาได้ถามเผื่อประชากรหรือชนชาติของเขานั่นเองนะคะในบทที่32ข้อ32 우리 이스라엘 백성들이 선택을 받아놓고도 อิสราเอลเนี่ยเป็นชนชาติที่ถูกเลือกแล้วก็จริง 믿음이 아닌 불신앙 가운데 있는 그들을 보고 แต่ว่าโมเสสเนี่ยก็เห็นพวกเขาเหล่านี้เนี่ยถึงแม้จะถูกเลือกแต่พวกเขาไม่ได้มีความเชื่อเขาอยู่ท่ามกลางความไม่เชื่อเต็มไปหมด 하나님께 죄를 사해달라고 간청을 하는 เขา 거예요. ก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้าเพื่อร้องขอให้พระเจ้านั้นให้อภัยโทษกับพวกเขาเหล่านี้ 만약에 그 이스라엘 사람들이 지은 불신앙의 죄를 사해주지 않으면 나를 생명책에서 แล้ว 빼내달라는 บอก 거예요. พระเจ้าเลยว่าถ้าเกิดว่าพระเจ้าไม่อภัยชนชาติอิสราเอลที่ทำบาปนี้ก็ขอพระองค์นั้นทรงลบชื่อของข้าพระองค์ออกจากหนังสือออกหมด 오늘 9장 3절에서도 보면요. แล้ววันนี้ก็เช่นเดียวกันถ้าเราดูนะคะในพระคัมภีร์บทที่9ข้อที่3
바울이 자기의 이스라엘 사람들의 불신앙을 보고 เปาโลเองเหมือนกันเขาเห็นชนชาติของเขาคือชนชาติอิสราเอลที่มีความไม่เชื่อ 안타까워하는 장면이 나옵니다. แล้วก็เป็นบทที่เขารู้สึกเวทนารู้สึกสงสาร 저와 여러분들이요, งั้นพวกเราเอง 이 모세처럼 바울처럼 เราก็เป็นเหมือนอย่างโมเสสแล้วก็เปาโล 하나님의 은혜로 우리가 이 사실을 알았다면 ถ้าเกิดว่าเรารู้ความจริงนี้โดยพระคุณของพระเจ้าแล้ว 이 사실을 놓친 이스라엘을 위해서 เราต้องมองไปที่อิสราเอลที่ต้องการสูญเสียความจริงในเรื่องนี้ 우리가요 기도해야 되고 และเราต้องอธิษฐานเผื่อพวกเขา 결국은 우리가 이들을 살려야 되는 사명이 있는 겁니다. พวกเราต้องเป็นคนที่มีหน้าที่ที่จะต้องขอบคู่พวกเขาคือชนชาติอิสราเอล 그렇다면 이스라엘이 งั้นอิสราเอล 진짜 약해서 약한 거냐? มันเป็นเพราะพวกอ่อนแอจริงๆเขาก็เลยเป็นคนที่อ่อนแอหรือเปล่า 그 기준은요 มาตรฐานนี้ 순종이고 ก็คือเรื่องของความเชื่อฟัง 믿음입니다. และก็ความเชื่อ 역사를 통해서 보면 ถ้าเราดูผ่านทางประวัติศาสตร์ 이스라엘이 순종할 때와 믿음을 가졌을 때는요 ตอนที่อิสราเอลมีความเชื่อตอนที่พวกเขาเชื่อฟังพระเจ้า 오히려 그 주변 국가들을 살리는 역사가 ในต 있었어요. อนนั้นเนี่ยการงานของการกอบกู้ผู้คนที่เป็นประเทศที่อยู่ข้างๆเขาเนี่ยเกิดขึ้น 그러나 이스라엘이 불순종하고 불신앙할 때 แต่ถ้าเกิดว่าอิสราเอลเนี่ยไม่เชื่อฟังแล้วก็ไม่มีความเชื่อในตอนนั้น 이스라엘의 역사는 노예요, ประวัติศาสตร์ของอิสราเอลคืออิสราเอลตกเป็นทาส 포로요, เป็น 속국이었어요. เฉลยและกลายเป็นเมืองขึ้น 그 얘기는 เรื่องนี้ 우리한테 해당되는 말입니다. มันหมายถึงพวกเราเช่นกันเราเป็นเพราะฉะนั้นที่ต้องประทานให้กับพวกเรา 우리의 연약함과 우리의 강함의 기준은 มาตรฐานตอนที่เราอ่อนแอแล้วเราจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งได้ 세상의 것이 기준이 될 수가 없어요. สิ่งที่เป็นของโลกไม่มีทางที่จะเป็นมาตรฐานให้กับเราได้ 이 사실에 대한 순종과 믿음이냐, 불순종과 แต่ 불신앙이냐예요. มาตรฐานในเรื่องนี้ก็คือว่าเรานั้นเชื่อแล้วก็เชื่อฟังความจริงนี้ไหมหรือเราไม่เชื่อและไม่เชื่อฟังความจริงนี้ 약한 소수들, คนกลุ่มน้อยที่อ่อนแอ 우리가 아브라함에서부터 ก็คือตั้งแต่เรื่องราวอับราฮัม 요셉까지요. ไปจนถึงโยเซฟ 아브라함, 이삭, 야곱, 요셉 ตอนนั้นอับราฮัมพวกโยเซฟ 이 네 명을 통해서 하나님은 족장 시대를 열었어요. ก็คือผ่านทางสี่บุคคลนี้พระเจ้าได้เปิดยุคของหัวหน้ากลุ่มหัวหน้าเผ่า 모세서부터 แล้วต่อมาตั้งแต่โมเสส 여호수아, 갈렙, ไปจนถึงโยชูวาคาเลบ 이드로, 라하까지 แล้วก็เยโทรแล้วก็ลาฮับ 소수의 사람을 가지고 ผ่านทางคนกลุ่มน้อย 출애굽 시대를 연 พระ 겁니다. เจ้าได้เปิดยุคของการอพยพออกมาจากอียิปต์ 그런가 하면은요, แล้วถ้าเป็นอย่างนั้น 다윗과 사무엘, ดาวิดซามูเอล 이세, เยสซี 나단 선지자 이런 소수를 통해서 블레셋 시대를 ก็ 열었어요. ชนะนาธานก็คือผ่านทางผู้คนเหล่านี้ที่เป็นคนกลุ่มน้อยพระเจ้าได้เปิดยุคของคริสเตียนให้พวกเขา 엘리야와 แล้วผ่านทางเอลียา 엘리사, เอลิชา 오바다를 통해서 โอบาดีผ่านทางพวกเขาเหล่านี้ 아람 나라 시대를 พระเจ้า 열었어요. ได้เปิดยุคของอารา 다니엘과 그 세 친구와 에스더를 통해서요 바벨론 시대를 แล้ว 열었고요. ผ่านทางดาเนียลเพื่อนทั้งสามคนของเขาแล้วก็เอสเธอร์พระเจ้าก็ได้เปิดยุคของบาบิโลนให้กับพวกเขา 바울과 로마서 16장의 소수의 인원을 가지고 แล้วก็ผ่านทางเปาโลแล้วก็บุคคลที่อยู่ในพระธรรมโรมบทที่16คนกลุ่มเล็ก 로마 시대를 연 พระ 겁니다. เจ้าได้เปิดยุคของโรมให้กับเขา 그 방법은 แล้ววิธีการนั้นก็คือ 약속대로예요. ทำตามพระสัญญา 약속대로라는 게 ตาม 뭡니까? พระสัญญาคืออะไร 약속의 자녀를 통해서 แล้วก็คือผ่านทางลูกของพระสัญญา 약속의 말씀을 따라서 ตามพระชนะแห่งพระสัญญา 결국은 믿음대로예요. และท้ายที่สุดก็คือเป็นไปตามความเชื่อ 약한 나라 이스라엘이 믿음을 가졌을 때 소수의 사람들이 믿음과 순종을 했을 때 ก็คือผ่านทางคนกลุ่มน้อยที่เขามีความเชื่อแล้วก็เชื่อฟังพระเจ้าผ่านทางอิสราเอลที่อ่อนแอ 그 선택된 소수를 통해서 하나님은 하나님의 일을 하신 겁니다. คนกลุ่มน้อยที่พระเจ้าเลือกมาพระเจ้าจะทำการงานของพระเจ้าผ่านทาง 그래서 여러분들이요 แต่ฉะนั้นพวกเรา 이스라엘은 อิสราเอล 영원한 제사장의 나라입니다. เขาก็คือชนชาติที่เป็นอาณาจักรของผู้รู้ผู้สาย 그 이스라엘은 และอิสราเอล 누가 뭐래도 약속의 땅입니다. ไม่ว่าใครจะว่ายังไงก็ตามชนชาติอิสราเอลคือชนชาติแห่งพระสัญญา 이 이스라엘에 받은 은혜가 뭐냐? และพระคุณที่อิสราเอลได้รับคือ 이스라엘 사람들은 개인적인 구원도 구원이지만 민족적인 구원을 받은 อิสราเอล 사람이에요. เนี่ยเขาอาจจะมีการได้รับความรอดส่วนตัวด้วยแต่พระพรหรือพระคุณที่เขาได้รับอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นความรอดแบบชนชาติ 이게 하나님으로부터 선택받은 축복입니다. นั่นแหละก็คือพระพรที่ได้รับจากพระเจ้าคือพระพรทางถูกเลือกนั่นเอง 그 선택받은 소수의 사람들을 가지고 แล้วผ่านท
하나님은 세계복음화를 하시는 พระ 거예요. เจ้าเลือกมาพระเจ้าจะทำอะไรถึงโลกผ่านทางเขา 다시 한번 아브라함이 누굽니까? แล้วพูดใหม่อีกทีหนึ่งให้เรามาดูอับราฮัมคือใคร 우상의 문화를 복음의 문화로 바꾼 사람이에요. อับราฮัมก็คือคนที่เปลี่ยนจากคนที่อยู่ในวัฒนธรรมของรูปเคารพเข้าสู่วัฒนธรรมของความรู้สึก 우상을 만들었던 사람이 เขาก็คือคนที่เคยสร้างรูปเคารพมาก่อน 그 우상 가운데서 빠져나와서 แล้วเขาก็ได้หลุดออกมาจากรูปเคารพนั้น 그리스도가 오실 가나안 땅으로 แล้วก็ไปในแผ่นดินคานาอันที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จมา 복의 근원으로 출발한 사람이 แล้วก็เป็นคนที่ออกเดินทางโดยได้รับพระพรของการเป็นต้นกำเนิดของพระพร 아브라함입니다. นั่นแหละก็คืออับราฮัม 모세는 แล้ว 누굽니까? ต่อมาโมเสสคือใคร 모세는요 노예 가문에서 태어났어요. โมเสสเป็นคนที่เกิดมาในครอบครองท่าน 근데 แต่ว่า 바로 왕을 물리치고 출애굽하는 출애굽의 주역이 된 เขากลับ 겁니다. กลายเป็นตัวเอกของการอพยพออกมาจากอียิปต์ได้ทำลายฟาโรห์ 그럼 그것뿐입니까? แล้วเพียงแค่นั้นหรือเปล่า 여호수아는요? โยชูวา 여호수아는 처음에 โยชูวาเนี่ยตอนแรก 모세의 시종이었어요. เขาเป็นเพียงแค่ผู้รับใช้ของโมเสส 그 모세의 시종이 และผู้รับใช้ของโมเสส 그 여호수아가 하나님의 말씀의 순종을 통해서 ผ่านทางการเชื่อฟังพระวจนะคำของพระเจ้าของโยชูวา 모세의 시종에서 여호와의 시종이 된 겁니다. จากการที่เขาได้เป็นผู้รับใช้ของโมเสสก็กลายเป็นผู้รับใช้ของผู้เยโฮวา 다윗은요? แล้วต่อมาดาวิด 다윗은 목동에서 ดาวิดเนี่ยจากเป็นแค่คนเลี้ยงแกะ 여덟 번째 아들에서 จากการเป็นลูกคนที่แปด 왕이 되고 첫 번째가 된 เขา 겁니다. ได้กลายเป็นกษัตริย์และได้กลายเป็นคน 엘리사는요? แล้วต่อมาเอลิชา 농부였어요. เขาเป็นเพียงแค่ชาวนา 근데 이스라엘 왕들에게 แต่ว่าเขา 아버지여라는 소리를 들은 กลับ 겁니다. ถูกเรียกว่าเป็นบิดาของบรรดากษัตริย์ในอิสราเอล 뿐만 아니라 열왕기하 8장 9절에 보면은요. แล้วไม่ใช่เพียงแค่เท่านั้นถ้าเราเรียนพระธรรมสองพงศ์กษัตริย์บทที่9ข้อที่ 아람 나라 곧 적군의 나라의 왕한테 주차 8ข้อที่ 9 자기 적 중에 상대방의 나라 그 왕이요 ก็คือกษัตริย์ของอาหารที่เป็นกษัตริย์ของศัตรู 자기가 엘리사의 아들이라고 고백을 เขา 했습니다. กล่าวสารภาพว่าเอลิชาเนี่ยคือลูกของเขาเป็นบุตรของเขา 그런가 하면은요 แล้วถ้าเป็นอย่างนั้น 포로로 잡힌 다니엘은 ดาเนียลที่ถูกจับไปเป็นเฉลย 왕들을 도와주는 자문 역할을 한 จากเฉลยเขากลับกลายเป็นคนที่ 렘넌트입니다. เป็นแรมแมนที่เป็นผู้ที่มีความรู้ทางวิชาการที่คอยช่วยเหลือเหล่ากษัตริย์ทั้งหลาย 고아 소녀 에스더는요 แล้วต่อมาเอสเตอร์ที่เป็นเพียงแค่หญิงที่เป็นเด็กกำพร้า 고아에서 왕후가 된 แล้ว 사람이에요. จากที่เป็นเด็กกำพร้าได้กลายเปลี่ยนเป็นราชินี 이들을 통해서 นั่นผ่านทางผู้คน 하나님은요 ผู้คนเหล่านี้แหละ 세계 복음화를 이루어 가신 พระ 거예요. เจ้าได้ทำให้การทำงานของโลกนั้นสำเร็จ 반대로요 반대인 사람도 있습니다. และแน่นอนมันมีคนที่บอกว่าอยู่อีกฝั่งหนึ่งด้วยเป็นคนที่อยู่ด้านหนึ่ง 보디발의 아내는 นั่นก็คือภรรยาของโพติฟัร 엄청난 장관의 축복을 받은 세상적인 축복을 받았음에도 불구하고 ก็คือได้รับพระพรฝั่งโลกอะที่ยิ่งใหญ่มากๆถึงแม้ว่าได้รับขนาดนั้นก็ตาม 악한 일에 쓰임 받았고요. แต่เขากลับถูกใช้ในการงานที่เป็นงานชั่วร้าย 바로 왕도 마찬가지요. หรือแม้แต่กษัตริย์ฟาโรห์ 이사벨이라는 여인도 แม้ 마찬가지요. แต่ผู้หญิงที่ชื่อว่าเยเซเบล 여러분들이 잘 아는 유다도 แล้วก็ 마찬가지예요. ยูดาสที่เรารู้จักกันดี 소수의 사람들을 통해서 하나님은요 ฉะนั้นผ่านทางคนจำนวนเล็กนี่แหละจำนวนน้อย 세계 복음화를 이루어 가시는 겁니다. หรือว่าพระเจ้าจะทำให้คนถึงโลกนั้นสำเร็จ 이 얘기는 นะเรื่องนี้มันหมายความว่า 저와 여러분들이 이 안에 있으면 หมายความว่าพวกเราทุกคนเองเหมือนกันถ้าเราเพียงแค่อยู่ในที่นี้ 우리가 선택된 소수 속에 들어가는 거고 ก็คือเราเนี่ยได้เข้าไปสู่ในการเป็นผู้คนกลุ่มน้อยที่ถูกเลือกแล้ว 하나님이 원하시는 세계 복음화의 주역 속으로 들어가는 แล้ว 거예요. เราก็ต้องเข้าไปสู่การเป็นตัวเอกของการเป็นผู้ทำปฏิกิริยาโลกของพระเจ้า 하나님은 이렇게 우리를 부르셨는데 พระเจ้าเนี่ยเรียกเรามาแบบนี้ 문제는 납니다. แต่ปัญหาก็คือตัวเราเองนั่นแหละ 하나님보다 นั้นมากกว่าพระเจ้า 나를 ก็คือ 더 사랑하는 거예요. เรารักตัวเราเองมากกว่าพระเจ้า 하나님보다 나를 더 믿는 거예요. ก็คือเราเชื่อตัวเราเองมากกว่าเชื่อพระเจ้า 하나님보다 내가 먼저예요. เรามักนำหน้าพระเจ้าอยู่ตลอด 우리가 하나님을 사랑하지 않는 겁니까? 사랑합니다. จริงๆเราไม่รักพระเจ้าหรือเปล่าไม่ใช่เรารักพระองค์ 우리가 하나님을 안 믿습니까? เราไม่เชื่อพระเจ้า
믿으니까 여기 온 겁니다. เพราะเราเชื่อเราถึงมาถึงที่นี่ 근데 문제는 뭐냐? แต่ปัญหาเราคืออะไร 하나님을 나를 하나님보다 더 사랑하는 게 ปัญ 문제입니다. หาก็คือว่าเรานั้นรักตัวเองมากกว่าพระเจ้า 더 사랑하는 이것이 바로 우상입니다. การที่เรารักตัวเองมากกว่าพระเจ้านั่นคือลูกเคารพ 불신자는 하나님을 모르니까 สำหรับผู้ไม่เชื่อเนี่ยเขาไม่รู้จักพระเจ้า 하나님이 아닌 다른 것을 섬기는 우상의 죄를 범하는데요. เขาก็เลยทำบาปที่เป็นการนมัสการลูกเคารพที่เป็นสิ่งอื่นที่ไม่ใช่พระเจ้า 우리는 하나님을 사랑한다고 하고 แต่เราเนี่ยบอกว่าเรารักพระเจ้า 사랑하는데 รักพระเจ้า 그 하나님보다 나를 더 แต่ 사랑하는 거예요. เรากลับรักตัวเองมากกว่าพระเจ้าที่เราบอกรัก 불신자는 아예 จริงๆผู้ไม่เชื่อ 믿지를 않는데 ไม่เชื่ออยู่แล้วไม่เชื่อ 우리는 믿는다고 하면서 แต่เราเนี่ยบอกว่าเชื่อแต่ก็ 그 하나님보다 나를 더 믿는 거예요. รักแล้วก็เชื่อตัวเองเนี่ยมากกว่าพระเจ้าผู้นั้นที่เราเชื่อ 그러다 보니까 나를 믿는 이거는요, 결국은 การที่เราเชื่อตัวเราเองมากกว่าพระเจ้าเนี่ย 저주가 되는 겁니다. เรารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันจะกลายเป็นคำสาปแช่ง 우리가 구원받았기 때문에 저주랑은 상관이 없어요. จริงๆเราได้รับความรอดแล้วเราไม่เกี่ยวอะไรกับการสาปแช่งอีกแล้ว 그러나 แต่ว่า 구원받은 우리가 พวกเราที่ได้รับความรอดแล้ว 우리에게 구원을 주신 그 하나님보다 나를 더 믿는 건 การที่เราเชื่อตัวเองเนี่ยมากยิ่งกว่าพระเจ้าผู้ที่ประทานความรอดให้กับเรา 이 자체가 저주입니다. การเป็นแบบเนี้ยมันก็คือคำสาปแช่ง 그리고 하나님보다 내가 먼저 แล้วถ้าเกิดว่าเนี่ย 이 순서가 바뀌는 이게요, 바로 질서가 무너지는 เรา 겁니다. เปลี่ยนลำดับให้ตัวเราเนี่ยนำหน้าพระเจ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราเปลี่ยนมันจะพัง 그 질서가 무너지면 แล้วเมื่อเราเปลี่ยนพัง 혼잡해질 수밖에 없는 거죠. เพราะแบบเนี้ยเราก็จะต้องสับสนนั่นเอง 그래서 우리가 하나님을 사랑하지 않는 것도 아니고 และตัวเราไม่ใช่ว่าเราไม่รักพระเจ้า 우리가 믿지 않는 것도 아닌데 เราไม่ใช่ว่าเราไม่เชื่อพระเจ้า 문제는 뭐냐? แต่ปัญหาคืออะไร 하나님을 우리 자신보다 더 사랑해야 되고 ก็คือจริงๆเราจะต้องรักพระเจ้ามากกว่า 나를 믿는 것보다 하나님을 더 믿어야 เรา 되고 ต้องเชื่อพระเจ้ามากกว่าการที่เราเชื่อตัวเราเอง 내가 먼저가 아닌 하나님이 먼저가 돼야 ไม่ใช่ว่า 되는데 ตัวเราเองมาก่อนแต่พระเจ้าต้องมาก่อน 우리의 체질은요. แต่อุปนิสัยของเรา 창세기 3장 5절이 นั่นก็คือ 우리의 체질이 되고 우리의 본능이 됐기 때문에 แต่ 그렇습니다. ว่าการอุปนิสัยข้อที่ห้าตรงเนี้ยมันกลายเป็นสัญชาตญาณของเราแล้วได้กลายเป็นอุปนิสัยของเรา 이 창세기 3장 5절 너가 ในปฐมกาลข้อที่สามข้อที่ห้า 하나님과 같이 되어 บอกเอาไว้แบบนี้ว่าเจ้าจะเป็นอย่างพระเจ้าจะเป็นเหมือนอย่างพระเจ้า 여러분 이 하나님과 같이 되어라는 이 말씀이요 굉장히 จริงๆเพราะฉะนั้นในข้อนี้นะคะที่บอกว่าเจ้าจะเป็นเหมือนอย่างพระเจ้า 이 사단이 유혹한 이 말이요 굉장한 말이에요. คำที่ซาตานหลอกลวงเนี่ยก็เป็นคำที่แบบถูกๆมากๆเลย 우리 여기 태국도 마찬가지지만 อย่างที่ประเทศไทยก็เหมือนกัน 우리 한국도 왕이 있었던 나라예요. แล้วก็อย่างเกาหลีนะคะก็เคยเป็นประเทศที่มีระบอบของกษัตริย์มาก่อน 근데 그 역사가 어떻게 바뀌었느냐? แต่ว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมันถูกเปลี่ยนยังไง 왕이 바뀌면서 역사가 바뀌어요. ก็คือประวัติศาสตร์เนี่ยจะเปลี่ยนไปตามการเปลี่ยนของกษัตริย์ 근데 왕이 자기의 그 정상적인 방법으로 왕이 바뀌면은 แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นการเปลี่ยนแบบโดยปกติถ้าบอกว่ากษัตริย์ตรงเนี้ยแล้วก็เปลี่ยนเป็นรุ่นหนึ่ง 그 역사가 그렇게 크게 안 ถ้า 바뀌어요. เป็นอย่างนั้นประวัติศาสตร์เนี่ยจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงแบบใหญ่หรือว่ามากมายมาก 근데 그 왕이 자기 가족한테 그 왕을 넘겨주는 것이 아니라 แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่กรณีนี้ที่บอกว่ากษัตริย์เนี่ยคอยเหมือนส่งต่อราชตำแหน่งเนี่ยให้กับคนที่อยู่ในครอบครัว 신하였던 사람이 แต่เป็นเรื่องของคนที่เคยเป็นข้าราชบริพาร 왕이 되기를 원하는 거예요. หรือเป็นข้าหลวงเนี่ยที่ตัวตนเนี่ยปรารถนาที่เป็นกษัตริย์ 자기가 안 되면 ก็คือถ้าตัวเขาเป็นไม่ได้ 자기 아들을 왕을 만들려고 하는 거예요. เขาก็จะพยายามทำให้ลูกของเขาเนี่ยสร้างลูกของเขาให้เป็นกษัตริย์แทน 그럴 때 뭐라고 얘기합니까? แล้วตรงเนี้ยเราจะเรียกว่าเป็นอะไร 네가 왕이 돼야 된다. เราก็จะเรียกว่าเนี่ยบอกลูกเลยว่าเธอต้องเป็นกษัตริย์นะ 그 왕이 돼야 된다는 얘기는요. การที่บอกให้ลูกของตัวเองเนี่ยเป็นกษัตริย์ 그 왕을 바꿔버리는 ก็ 거예요. แปลว่าต้องการจะโค่นล้มกษัตริย์ 나라를 바꿔버리는 ต้อง 거예요. การให้เปลี่ยนแปลงประเทศ 왕은 한 명밖에 จ 없는데 ริงๆกษัตริย์มีแค่องค์เดียว 왕이 두 명이 되면 แล้ว 되겠습니까? เราจะให้มีกษัตริย์สององค์ในประเทศหนึ่งได้ยังไง 그걸 우리 한국말로는요. ซึ่งถ้าเราเรียกเป็นคำเกาหลีนะคะ 영모라 그래요. เรา 영모. จะใช้คำนี้ก็คือคำว่าการก่อกบฏ 이게 성공하면 사는 거지만 ก็ถ้าสมมติการก่อกบฏสำเร็จก็จะรอดทั้งหมด 성공하지 แต่ 못하면요. ถ้าเกิดว่าก่อกบฏไม่สำเร็จ 그 관계되는 사람은 다 죽는 ทุกคน 거예요. เลยที่เกี่ยวข้องกับการก่อกบฏเนี่ยต้องตาย 그래서 이 영모는 뭐가 되느냐? ฉะนั้นการก่อกบฏเนี่ยมันจะกลายเป็นอะไร 역사가 되는 มันจะ 거예요. กลายเป็นประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์ 그러니까 사단이 นั้นซาตาน 아담과 하와한테 มันก็ไปหาอาดัมแล้วก็เอวา 너가 하나님과 같이 เรา 되어 ก็ไปบอกเขาว่าเฮ้ยเธอเป็นเหมือนอย่างพระเจ้านะ
그 얘기는 คำพูดตรงนี้ 사단이 역사를 바꾸기를 원했던 มันก็ 거예요. คือเรื่องที่ซาตานเนี่ยต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ 전능자 하나님을 바꾸려고 감히 한 ก็คือ 거예요. มันประสานมากเลยที่จะไปเปลี่ยนพระเจ้าผู้ทรงมีชีวิต 엄청난 거죠. ซึ่งมันก็เป็นเรื่องใหญ่มาก 이게요, 우리의 본능이 돼버려가지고 สิ่งเนี้ยมันก็กลายเป็นสัญชาตญาณของพวกเราค่ะ 우리는 늘 하나님보다 내가 먼저, 내가 먼저. สัญชาตญาณที่แบบเราต้องมาก่อนพระเจ้าเสมอ 내가 먼저가 되면 우리가 역모자가 되는 ถ้า 겁니다. ถือว่าเรามีตัวเราเองมาก่อนพระเจ้าเนี่ยเราจะกลายเป็นผู้ก่อกบฏ 여러분들 역사가 정상적으로 이루어져야지요. จริงๆประวัติศาสตร์เนี่ยมันจะต้องถูกส่งต่อไปเรื่อยๆอย่างปกติ 역사가 잘못되면 แต่ถ้าเกิดว่ามันมีความผิดพลาดทางประวัติศาสตร์ 세상이 자꾸 โลกเนี่ย 발전이 아니라 점점 จะ 나빠지는 ไม่พัฒ 거예요. นาขึ้นแต่มันจะลงไปในทางที่แย่เรื่อยๆ 그래서 ดังนั้น 저와 여러분들이요, พวกเราทุกคน 오늘 본문 이 9장의 내용 중에 있는 อันนี้ก็คืออยู่ในเนื้อหานะคะที่อยู่ในพระธรรมโรมบทที่ 9 ของในท้าย 토기장이의 얘기가 나옵니다. ๆก็จะเป็นการพูดถึงเรื่องของช่างปั้นหม้อ 다시 말하면 หรือถ้าพูดใหม่อีกทีหนึ่ง 그릇을 만드는 사람이지요. ช่างปั้นหม้อเนี่ยก็คือผู้ที่สร้างภาชนะนั่นเอง 이걸 통해서 여러분들이요, งั้นผ่านทางเรื่องนี้ 주인이 뭔가에 대해서 일을 하셔야 เรา 돼요. ทำความเข้าใจว่าเจ้านายหรือเจ้าของคืออะไร 이 얘기는 지은 자와 지음 받은 자가 있다는 거거든요. มีผู้ปั้นแล้วก็มีสิ่งซึ่งถูกปั้นก็คือมีผู้สร้างแล้วก็มีสิ่งทรงสร้างนั่นเอง 다시 말해서 หรือพูดใหม่อีกทีหนึ่ง 지은 자는 ผู้ 창조주요, ปั้นเนี่ยก็คือเล็งถึงพระเจ้าผู้เป็นพระเจ้าผู้สร้าง 지음 받은 자는 และสิ่งซึ่งถูกปั้นนี้ 피조물이에요. ก็คือสรรพสิ่งทรงสร้างของพระเจ้าผู้สร้าง 토기장이가 그릇을 만드는데 ก็คือช่างปั้นหม้อเขาก็ได้ปั้นหม้อหรือภาชนะของเขา 잘 만들어진 그릇은 사용하는 거고 잘 만들어지지 않는 건 버리는 건 ภาชนะที่ถูกสร้างมาดีเนี่ยก็จะถูกนำไปใช้งานแต่ที่ถูกสร้างมาไม่ดีเนี่ยก็ต้องถูกทิ้ง 너무나 당연한 겁니다. เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ควรจะเป็นแบบนั้นอยู่แล้วเรื่องที่แน่นอนมาก 인간의 가장 기본이 오고 인간의 진짜 시작이 뭐냐? จุดเริ่มต้นและพื้นฐานที่สุดของมนุษย์คืออะไร 창조주를 창조주로 인정하고 คือการยอมรับให้พระผู้สร้างเป็นดั่งพระผู้สร้างจริง 내가 피조물임을 인정하는 순간부터가 다른 ๆก็ 시작이에요. ยอมรับว่าตัวเองเป็นเพียงแค่สิ่งทรงสร้างของพระผู้สร้างเท่านั้นการทำแบบนี้แหละคือจุดเริ่มต้นและเป็นจุดเริ่มต้นที่ถูกต้องที่สุด 이게 인정이 안 되면 แต่ถ้าเกิดว่าไม่เริ่มจากการยอมรับตรงนี้ 그 이후로는 모든 것이 틀린 ทุก 겁니다. อย่างที่มาหลังจากนั้นคือผิดหมดเลย 그래서 여러분들이 이 사실을 알으셔야 되고요. ดังนั้นเราถึงจะเป็นต้องรู้จักความจริงนี้ 이 사실 가운데 และท่ามกลางความจริงนี้ 토기장이가 자기가 만든 그릇을 선택해서 사용하는 것처럼 ก็เหมือนกันเหมือนกับที่คนที่เป็นช่างปั้นหม้อเนี่ยเขาได้เลือกภาชนะของเขาเอง 우리가 하나님으로부터 선택받은 그릇으로 사는 ดัง 거예요. นั้นเราเองก็เหมือนกันเราถือเป็นภาชนะที่ถูกเลือกจากพระเจ้าแล้วเราก็ดำเนินชีวิตเป็นภาชนะนั้น 이게 우리가 인간이 인간됨을 인정하는 거고 นี่ก็คือการยอมรับให้เราเนี่ยเป็นดั่งมนุษย์ที่เป็นมนุษย์จริง 그때서부터가 ๆ 시작입니다. และนั่นแหละตั้งแต่ตอนนั้นที่เป็นจุดเริ่มต้นของพวกเรา 근데 호세아 1장 10절에 보면은요. แต่ถ้าเราดูนะคะในพระธรรมโฮเซีย 하나님 뭐라고 말씀하셨느냐? พระเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่า 하나님의 백성이 아닌 자를 ก็คือพระเจ้าบอกว่า 백성이라고 부르셨고 พระเจ้าเรียกคนที่ไม่ใช่ประชากรของพระเจ้าว่าเป็นประชากรของพระเจ้า 하나님이 사랑할 수 없는 자를 คนที่ไม่ได้เป็นที่รักของพระเจ้า 사랑한다고 พระ 부르셨고요. เจ้ากลับเรียกเขาว่าเป็นที่รัก 백성이 아니라고 한 그 자리에서 และในที่ที่ไม่ใช่ที่เป็นชนชาติหรือประชากรของพระเจ้า 하나님의 자녀라고 พระเจ้ากลับยอมรับหรือว่าเรียกพวกเขา 바꾸어서 ก็ 말씀하셨어요. คือเปลี่ยนให้พวกเขากลายเป็นบุตรของพระเจ้า 우리는요, งั้นพวกเรา 창세기 3장으로 인해서 ผ่านทางปฐมกาลบทที่ 하나님의 백성이 될 수 있는 자격을 ผ่าน 잃었습니다. ทางปฐมกาลบทที่ 3เนี่ยมันทำให้เราสูญเสียคุณสมบัติของการที่เราจะเป็นประชากรหรือเป็นลูกของพระเจ้าไปแล้ว 그래서 원래는 우리가 하나님의 백성이 될 수 แต่ 없어요. ดั้งเดิมเนี่ยเราไม่มีทางที่เป็นลูกของพระเจ้าได้แล้วด้วยซ้ำ 근데 하나님 우리를 하나님 백성 삼아주고 แต่พระเจ้ากลับมายอมรับให้เราได้เป็นประชากรของพระองค์ 우리는 여전히 하나님 앞에서 사랑받을 짓을 하느냐? 못해요. และเราล่ะเรายังคงเหมือนเดิมไหมที่สามารถรับความรักจากพระเจ้าได้ 근데 하나님은 우리를 사랑하신다고. ที่เป็นผู้ที่รักเราก่อน 이 호세아 1장 10절에서 하신 말씀이 뭔지 아십니까? เรารู้ไหมเนื้อหาที่พูดในพระธรรมโฮเชยาบทที่ 1 ข้อที่ 10พูดไว้ว่าอะไรบ้าง 호세아의 부인이 너무 이 죄를 ก็ 지으니까 คือมันเป็นเรื่องราวของโฮเชยาที่ภรรยาของโฮเชยาเนี่ยก็คือทำบาปแบบทำ
이제 나는 너를 백성이라고 생각하지 않는다. แล้วก็มันก็เลยทำให้พระเจ้าแบบพูดในคำนี้ว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยเราจะไม่เรียกเจ้าว่าเป็นประชากรของเราอีก 이제 나는 너를 사랑하지 않는다. ก็คือตั้งแต่นี้ไปเนี่ยเราจะไม่รักเจ้าอีกแล้ว 그렇게 말씀하신 하나님이 พระเจ้าที่ตรัสมาขนาดนี้ 그 자리에서 ในที่ตรงนั้น 자신이 마음을 바꾸어서 พระเจ้าปรับเปลี่ยนพระทัยของพระองค์เอง 내가 너를 하나님의 자녀라 แล้วพระเจ้าก็ยอมรับใหม่ว่า 부르겠다는 거예요. ของเราเป็นลูกของพระเจ้า 하나님이 이런 이스라엘을 선택한 것처럼 우리를 선택하신 เหมือน 거예요. กันที่พระเจ้าให้เลือกอิสราเอลที่เป็นแบบนี้พระเจ้าก็เลือกเราแบบนี้เหมือนกัน 이게요. 제가 100%는 다 이해할 수 없어도 จริงๆอาจารย์อาจจะไม่ได้เข้าใจแบบ100% 부모가 돼 보니까 แต่หลังจากที่อาจารย์ได้มาเป็นคุณพ่อ 이해가 좀 되더라고요. อาจารย์เริ่มเข้าใจมาบ้าง 제가 큰 지도자는 아니지만 ไม่ใช่ผู้นำที่ยิ่งใหญ่อะไร 적으나마 지도자가 돼 보니까 อาจจะเป็นเพียงแค่ผู้นำที่เล็กน้อย 이해가 되는 내용이에요. มันก็เลยทำให้อาจารย์เข้าใจพอได้เป็นผู้นำก็เลยเริ่มเข้าใจเรื่องนี้ 그래서 저와 여러분들은요. ฉะนั้นพวกเราเอง 원래는 선택받을 그릇이 안 됐는데 แท้จริงเนี่ยดั้งเดิมเราไม่ใช่ภาชนะที่สามารถถูกเลือกหรือเลือกใช้งานได้ 하나님이 แต่พระเจ้า 은혜로 โดยพวกคุณ 우리를 พระ 선택하셔가지고 เจ้ากลับมาเลือกเรา 자신을 바꾸어가면서까지 사랑하셔서 แล้วก็รักเราถึงขั้นเปลี่ยนพระทัยของพระองค์ 우리를 선택하고 사용하시겠다는 건데요. แล้วพระเจ้าก็เลยเลือกเราแล้วก็ใช้เรา 그게 남은 자입니다. นั่นแหละทำให้เราได้กลายเป็นผู้ที่เหลือ 우리가 무슨 뭐 불신자들이랑 구별되게 잘한 것이 있어가지고 남은 자가 된 것이 เรา 아니라 ไม่ได้เป็นผู้ที่เหลืออยู่เพราะว่าเราถูกแยกมาจากผู้ไม่เชื่อเพราะว่าเรามีอะไรดีมากกว่าผู้ไม่เชื่อไม่ใช่แบบนั้น 하나님이 하나님의 마음을 바꾸어가고 말을 바꾸어가면서까지 แต่พระเจ้าถึงขั้นที่เปลี่ยนทั้งพระทัยของพระองค์เปลี่ยนทั้งคำพูดของพระองค์ 하나님의 사랑을 표현한 것이 바로 남은 เพื่อที่ 자예요. จะสำแดงความรักของพระองค์ให้เราเห็นและคือการทำให้เราเป็นผู้ที่เหลืออยู่ 그래서 구원받은 자가 누가 구원받은 자냐? ผู้ที่รับความรอดคือใครใครคือผู้ที่รับความรอด 남은 자가 구원받은 자고 ผู้ที่เหลืออยู่คือผู้ที่รับความรอด 구원받은 자가 남은 และ 자예요. ผู้ที่รับความรอดนั่นแหละคือผู้ที่เหลืออยู่ 다시 말해서 หรือพูดอีกทีหนึ่ง 믿음으로 의롭게 된 사실을 믿는 자가 คนที่เชื่อว่าตัวเองได้รับความชอบธรรมโดยความเชื่อ 이 사람만이 의인이라는 มี 겁니다. แค่คนที่เชื่อแบบนี้เท่านั้นที่ได้เป็นคนชอบธรรม 저와 여러분들이요 행위로는 โดยการกระทำของพวกเรา 절대 ไม่มีทาง 하나님의 백성, 하나님의 사랑을 받을 수가 จะ 없어요. เป็นประชากรของพระเจ้าและไม่สามารถที่จะรับความรักจากพระเจ้าได้เลย 죄가 없던 아담으로부터 시작된 것이 죄입니다. บาปเนี่ยเริ่มต้นจากอาดัมผู้ที่ไม่มีบาป 근데 죄인으로 태어난 우리는 แต่เราเนี่ยที่เกิดมาเพราะโอกาสเป็นคนบาป 절대 죄인이 될 수가 의인이 될 수가 เรา 없어요. ไม่มีทางเลยที่จะเป็นคนชอบธรรมได้ 그래서 하나님이 우리에게 주신 방법이 เอาแบบนี้พระเจ้าถึงทางวิธีการให้กับเรา 그리스도를 보낸 거예요. วิธีการนั้นของพระเจ้าคือการส่งพระเยซูคริสต์ 그 그리스도조차 และแม้แต่คริสต์เอง 우리가요 은혜로 말미암아 믿어진 겁니다. เราเชื่อได้เพราะคุณของพระเจ้า 그래서 세상을 แต่ 보니까는요. เมื่อเรามองเห็นโลก 세상에 보니까 พอเรามองเห็นโลก 요즘은 우울한 사람이 너무 많아요. เราก็เห็นได้เลยว่าเดี๋ยวเนี้มีคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเยอะมาก 근데 이 우울한 사람의 특징이 뭐냐? ลักษณะของคนที่ซึมเศร้าหรือหดหู่เนี่ยเขาเป็นยังไง 아직까지 과거에 살고 있고 과거에 묶여 있어요. เขายังคงใช้ชีวิตที่จมอยู่ในอดีตยังถูกมัดจากอดีต 여러분들 아직까지 과거에 묶여 있다? ถ้าเกิดว่าทำให้เราเองเหมือนกันยังจมอยู่กับอดีตถูกมัดไว้กับอดีตอยู่ 과거에 살고 있다? เรายังใช้ชีวิตอยู่แบบอดีต 그렇기 때문에 오늘 우울한 겁니다. เพราะเรื่องนั้นแหละทำให้เราเศร้าในวันนี้ 누가 오늘을 살면서 우울하게 살고 싶은 사람이 누가 있어요? แล้วมีใครบ้างที่อยากใช้ชีวิตในวันนี้แบบเศร้าแบบซึมเศร้าแบบหดหู่มีไหม 편안하게 살고 싶고 행복하게 살고 เรา 싶은데 อยากใช้ชีวิตแบบสบายอยากใช้ชีวิตแบบมีความสุขกันทั้งหมดอะ 우울한 이유는요. แต่เหตุผลที่ยังคงซึมเศร้ายังคงหดหู่อยู่ 아직 과거에 묶여 있어서 ก็เพราะว่า 그래요. ยังยึดติดยังถูกมัดไว้ในอดีตอยู่ 여러분들 저희 같은 경우는 그런 경험이 있어요. จริงๆอย่างของอาจารย์ 저희가 우리 지창이처럼 어렸을 때 ตอนที่อาจารย์เป็นเด็กเหมือนกับที่ท่านเนี่ย 한 달 동안 방학이 있으면은요 คือจะมีการปิดเทอมแบบว่าตลอด1 เดือน 꼭 빼놓지 않는 숙제가 뭐냐면 แล้วมันจะมีการบ้านเลยที่อาจารย์จะสั่งมาแบบไม่สั่งไม่ได้ 일기를 써갖고 그러는 거예요. การบ้านในช่วงปิดเทอมก็คือให้เขียนไดอารี่ 일기는 บันทึกประจำวันส่วนตัว 내가 하루 동안 한 일을 기록하는 게 일기잖아요. ไดอารี่เนี่ยก็คือการที่เราบันทึกเรื่องราวของเราในตลอดทั้ง1 วันที่ผ่านมาของเรา 근데 지금 어렸을 때 성실하거나 좀 착했으면 좋은데 แต่จริงๆเนี่ยตอนเด็กๆถ้าซื่อสัตย์หน่อยแล้วก็เป็นคนดีหน่อยก็เป็นเรื่องที่ดี
그렇지 못해가지고요. แต่ว่าไม่สามารถเป็นแบบนั้นได้ 방학만 되면 พอถึงช่วงปิดเทอมปุ๊บ 가방 집어 던지고 ก็โยนกระเป๋าทิ้งเลยกระเป๋าที่ไปโรงเรียนทิ้ง 나가서 놀다 ไป 보니까 เที่ยวเล่นข้างนอก 며칠이고 일기를 못 쓰는 거예요. มันก็เลยทำให้ไม่ได้เขียนไดอารี่เนี่ยในรายวันครับผมแบบ 그때는 좋았죠. แน่นอนในตอนนั้นมันดีแหละ 근데 이제 거의 개학이 가까울 때 แต่พอใกล้ถึงช่วงที่ต้องเปิดเทอมแล้วเนี่ย 그때서부터 이제 평안하지 않은 ใน 거예요. ตอนนั้นก็เริ่มไม่อยู่ไม่สุขละ 왜냐? เพราะอะไร 과거 문제가 해결이 안 เพราะ 됐거든요. ว่าปัญหาในอดีตยังไม่ได้รับการแก้ไข 일기는 쓰긴 써야 되는데 คือจริงๆจะต้องเขียนไดอารี่ 이제 기억이 안 나요. แต่มันจำไม่ได้แล้วว่ามันผ่านอะไรมาบ้าง 그러니까 온갖 가족들 다 부르는 거예요. ก็เลยต้องเรียกครอบครัวเนี่ยญาติพี่น้องมารวมกันหมดเลย 엄마 내가 지난주에 뭐 했어? ถามคุณแม่เลยว่าแม่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมทำอะไรไปบ้าง 누나 지난번에 우리 어디 갔었지? แล้วก็พี่ครับในสัปดาห์เมื่อครั้งก่อนเนี่ยเราไปที่ไหนกันมาบ้างนะ 그러니까 기억이 안 เพ 나니까 ราะมันจำไม่ได้แล้ว 늘 쓰는 거. มันก็เลยกลายว่าสิ่งที่ต้องเขียนเนี่ย 아침에 일어나서 양치질했습니다. ก็คือต้องเขียนเหมือนเดิมเขียนเหมือนเดิมแล้วตื่นมาก็แปรงฟัน 이불 갰습니다. แล้วก็เหมือนกับซับที่นอน 내가 오늘 평안할 수가 없는 ก็เลยกลาย 거예요. ว่าวันเนี้ยของอาจารย์ก็ไม่สามารถที่จะสบายมีความสุขได้ 여러분들 과거 문제가 해방되지 แต่ 않으면 ถ้าเรายังไม่หลุดออกมาจากปัญหาในอดีต 내 오늘이요 วันนี้ของเรา 평안할 수가 없어요. ไม่มีทางที่จะสงบสุขได้ 이 또 한 가지 특징이 뭐냐면요. แล้วก็มีอีกลักษณะหนึ่ง 불안한 사람이 있어요. 불안한 เป็ 사람. นคนที่ไม่มีความสุขเลยเป็นคนที่หวาดกลัว 불안한 사람의 특징이 뭐냐면 กังวลนะคะก็มีลักษณะเป็นยังไง 미래를 놓고 ก็เป็นคนที่ 두려워하는 거예요. กลัวอนาคต 앞으로 올 미래를 놓고 내가 미래 어떻게 될까 그걸 두려워하는 거예요. ไปกลัวอนาคตที่ยังไม่เข้ามาถึงเลยแต่กลัวว่าอนาคตในภายภาคหน้าเราจะทำยังไงหรือเราจะเป็นยังไง 다시 말하면 미래가 보장이 안 되는 แล้ว 거예요. พูดใหม่อีกทีนึงก็คืออนาคตแบบนี้คืออนาคตที่ยังไม่ถูก 여러분들 오늘을 최고로 편안하게 살 수 있는 방법이 뭐냐? การที่เราจะสามารถมีชีวิตในวันเนี้ยอย่างสงบสุขที่สุดหรือมีความสุขที่สุดได้คือวิธีการไหน 과거는 완전히 해방됐고 คือเราหลุดออกมาจากอดีตแล้วอย่างสมบูรณ์ 미래는 완전하게 안전하게 보장됐을 때 오늘 내가 편안하게 살 수 있는 เรา 거예요. ให้ได้อยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้วในตอนนั้นแหละวันนี้ของเราถึงจะมีความสุขได้อย่างเต็มที่ 근데 우리가 이 사실은 아는데 แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเองก็รู้ความจริงในเรื่องนี้ 안 되는 이유가 แต่ 뭡니까? เหตุผลที่เรายังเป็นแบบนี้หรือยังทำไม่ได้นั้นเพราะอะไร 과거 문제 해방된 거에 대한 확신이 없는 เพราะเรา 거예요. ไม่มีความมั่นใจเลยว่าในอดีตของเราเนี่ยได้รับการหลุดพ้นออกมาอย่างสมบูรณ์แล้ว 미래 문제에 대한 보장이 없는 แต่เรา 거예요. ก็ไม่ได้มีความมั่นใจในเรื่องของการรับรองในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของเรา 그 과거 문제를 해결할 수 있는 능력이 내게 있습니까? แล้วกำลังหรือวิธีการที่สามารถแก้ไขอดีตเนี่ยมันอยู่ที่เราไหม 미래를 안전하게 보장받을 수 있는 능력이 내게 หรือ 있습니까? แม้แต่กำลังหรือวิธีการที่สามารถรับรองอนาคตให้ปลอดภัยได้เนี่ยมันอยู่ที่เราไหม 당연히 우리는 แน่ 없어요. นอนว่าในเราไม่มีกำลังแบบนั้น 그래서 하나님께서 เพราะแต่นี้พระเจ้า 그리스도를 보내서 ถึงได้ส่งพระเยซูคริสต์ลงมา 우리의 과거 문제를 เพื่อแก้ไข 완전히 해결하신 ปัญ 거예요. หาในอดีตของเราให้อย่างสมบูรณ์แล้ว 여러분들이 과거에서 빠져나와야 될 가장 중요한 게 뭐냐? ดังนั้นการที่เราต้องหลุดพ้นออกมาจากอดีตเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดของเราคืออะไร 우리의 불순종했던 과거예요. อดีตของเราที่อยู่ในการไม่เชื่อฟังอดีตนั้น 내가 불순종하지 않았지만 แน่นอนเราอาจจะไม่ใช่ผู้ที่ไม่เชื่อฟัง 아담의 불순종이 나의 불순종이 된 แต่การไม่เชื่อ 거예요. ฟังของอาดัมนั่นแหละกลายเป็นการเชื่อฟังของเราแล้วเช่นกัน 여기서 빠져나오지 않는 한 ถ้าเราไม่หลุดออกมาหรือไม่พ้นออกมาจากตรงนี้ 우리는요 오늘 살면서 늘 과거와 함께 살아야 돼요. เราใช้ชีวิตอยู่วันนี้ก็จริงแต่เราก็จะพ่วงมาด้วยอดีตอยู่ตลอด 아담이 깨달은 이 은혜 언약은요 แล้วก็พันธสัญญาของพระคุณที่อาดัมนั้นตระหนัก 오늘 일이기도 하지만 우리의 미래예요. อันนี้อาจจะเป็นวันนี้ของเราด้วยก็จริงแต่นี่คืออนาคตของเรา 우리의 미래가 무엇으로 보장받은 거냐? อนาคตของเราเนี่ยถูกรับรองโดยอะไร 그리스도께서 이 땅에 그리스도를 보내주신 그것이요 ก็คือการที่ได้ส่งพระเยซูคริสต์มาในโลกนี้ 은혜 언약이 되어져서 สิ่งเนี้ยมันได้กลายเป็นพันธสัญญาแห่งพระคุณ 우리의 과거, 현재, 미래를 전부 다 해결한 겁니다. และสิ่งเนี้ยแหละแก้ไขปัญหาทั้งหมดให้กับเราไม่ว่าจะเป็นปัญหาในอดีตปัจจุบันและอนาคต 그리스도 안에서의 참말의 내용이 뭐냐? และเนื้อหาของคำพูดที่เป็นคำพูดจริงเนี่ยในพระคริสต์คืออะไร 이 내용으로 시작해서 ก็คือการเริ่มต้นจากเนื้อหานี้ 이 내용으로 정리되는 것이 แล้วก็เรียบเรียงเนื้อหานี้ 그리스도 안에서의 참말이에요. การที่เรียบเรียงแล้วก็รู้จักเนื้อหานี้แหละก็คือความจริงที่อยู่ในพระคริสต์พูดความจริงในพระคริสต์ 이것이 될 때 저와 여러분들은요 ตอนที่พวกเราทำสิ่งนี้แล้ว 우울에서 빠져나올 수 있고 เราก็สามารถหลุดพ้นออกมาจากการหดหู่การซึมเศร้า 불안이 해방되고 เราจะสามารถออกมาจากความ
그래야 ตัว 내가 ของเราได้ 평온해지는 แล้ว 거예요. ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเราจะรู้สึกตัวเองสงบขึ้นหรือได้รับสันติสุขมากขึ้น 다시 말해서 이 말씀이 나에게 หรือเรื่องว่าไหนทีนึงนี่เพราะฉะนั้นนี้ 평온을 가져다 주는 겁니다. ได้นำสันติสุขมาให้กับเรา 이 평온한 가운데서 우리가 무슨 일을 해도 해야지요. ท่ามกลางสันติสุขเนี่ยที่เรามีไม่ว่าจะทำงานอะไรเราก็ทำ 여러분들이 일을 하는데 불안한 가운데 하고 우울한 가운데 한다. ถ้าเกิดว่าเราทำงานเนี่ยแล้วในงานของเราเราทำด้วยใจที่รู้สึกกังวลทำด้วยใจที่รู้สึกหดหู่ 제가 무슨 일을 시키는데 우울한 사람한테 불안한 사람한테 시킬 수 있겠습니까? แม้แต่อาจารย์เองก็เหมือนกันถ้าอาจารย์จะต้องเอางานให้ใครทำเนี่ยอาจารย์จะให้งานกับคนที่รู้สึกหดหู่อยู่ตลอดหรือคนที่รู้สึกกังวลตลอดอาจารย์จะให้งานเขาไหม 하나님이 하시고자 하는 이 하나님의 일을 ฉะนั้นงานที่เราจะทำก็คือภารกิจใน774 2007นี้ 불안한 사람한테 อาจารย์จะไม่ฝากมอบ 우울한 사람한테 맡길 수가 ให้กับคนที่ 없어요. ยังรู้สึกหดหู่หรือคนที่ยังกังวลอยู่ไม่ใช่ไม่ให้เขา 평온한 사람한테 맡기는 ให้ 겁니다. คนที่สงบแล้วหรือเป็นคนที่ได้รับสันติสุขแล้วจริง 그래서 여러분들이 평온한 사람이 될 때 ๆนั้นตอนที่เราเป็นคนที่อยู่ในความสงบ 하나님이 내게 주신 사명이 보이는 거고요. ในตอนที่เราอยู่ในสภาวะที่สงบสุขเราจะเห็นถึงหน้าที่ที่พระเจ้าบอกมอบให้กับเรานั่นคือ774 여러분들이 774가 내 사명이라고 생각하면 แล้วถ้าเกิดว่าเนี่ยเราคิดแล้วว่า774เป็นหน้าที่ของเรา 여러분들은 평온이 회복되는 นั่น 겁니다. ก็แปลว่าเราเป็นผู้ที่ได้รื้อฟื้นความสงบสุขเรื่องของเราแล้ว 그것을 위한 지난 주의 행사가 바로 우리가 774를 위한 렘넌트 เรา 대회였어요. ก็เพื่อเรื่องนี้แหละเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็ได้จัดองค์ชมรมกันที่เป็นทีม RCU เพื่อ774 그래서 우리가 한 지난주에 한 그 대회는요 นั้นในงานค่ายนะคะที่ผ่านมา 행사가 아니라 역사가 된 겁니다. การทำกิจกรรมหรือการจัดกิจกรรมแล้วก็ 역사는 이 땅에서의 한 번뿐인 인생을 아는 일사를 아는 사람에 의해서 쓰여지는 คน 거예요. ที่จะถูกใช้ในประวัติศาสตร์คือใครคือคนที่รู้จักความหมายของชีวิตว่าชีวิตหนึ่งของเขาเนี่ยเขาถูกใช้เพื่ออะไร 내가 한 번뿐인 인생, ชีวิตเดียวเนี่ยชีวิตเพียงแค่ครั้งเดียวเนี่ย 내가 무엇을 위해서 살아야 되는지를 깨달은 자들을 통해서 ใช้เพื่ออะไรหาทางคนที่ตระหนักได้ 역사는 쓰여지는 겁니다. การงานในประวัติศาสตร์ก็จะเกิดขึ้น 그래서 우리가 그 가운데 대회를 치렀고요. ฉะนั้นผ่านทางเรื่องนี้แหละทำให้เราทราบเหมือนกับว่าจัดค่ายขึ้นมา 그것이 사실인 사람한테는요. แล้วคนที่เขารู้ความจริงนี้เนี่ย 우리가 지난주에 한 그 대회는 시작일 뿐입니다. ก็คือผ่านทางงานที่เราเริ่มเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นก้าวแรกเท่านั้นเอง 시작은 다음이 있다는 거예요. จุดเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีต่อไป 우린 시작으로 끝나서 되는 것이 아니라 เราจะไม่จบลงแค่เริ่ม 우리로부터 시작된 이 역사가 การงานที่เป็นประวัติศาสตร์ที่เริ่มต้นจากเราตรงนี้ 우리의 후대들에게 계속 전달이 돼야 แต่ต้อง 돼요. เป็นสิ่งที่เราส่งต่อไปให้กับรุ่นหลังของเราเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง 또 그 속에서 우리가 และท่ามกลางเรื่องนี้ 11월 17일 날 임직식을 갖는 겁니다. เดี๋ยวงานนะคะในเดือนหน้านี้วันที่17เราก็จะมีวิธีการแต่งตั้งบรรดาผู้นำคารวะแล้วก็ศีลบาตร 이런 영적 사실과 그리스도 안에서의 이 참말의 말씀과 상관없는 임직자들은 할 일이 없어요. ที่เป็นผู้ที่ต้องถูกแต่งตั้งนะคะถ้าไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยกับการพูดความจริงในชีวิตนี้จริงๆไม่มีเรื่องอะไรที่ท่านต้องทำเลย 근데 저와 여러분들이 이 속에서 임직을 받는다면 แต่ถ้าเกิดว่าท่านแล้วก็เราทุกคนที่อยู่ที่เนี่ยล้วนเป็นผู้ที่อยู่ในที่แต่งตั้งโดยที่อยู่ในความจริงนี้ 임직받는 분들은요. คนที่ถูกแต่งตั้ง 그 역사의 한 페이지 속으로 들어가는 เขา 겁니다. จะเป็นคนที่เข้าไปสู่หนึ่งหน้าของประวัติศาสตร์ 그래서 저와 여러분들이요. ฉะนั้นพวกเราทุกคน 이 사실을 붙잡을 때 เมื่อเรามีความจริงนี้ 우리가 지난주 대회를 치른 거에 대한 그게 끝난 것이 아니라 ในงานค่ายที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้วของเรามันจะไม่จบลง 미래를 향한 것이 되는 거고요. แต่งานนี้มันจะกลายเป็นงานที่มุ่งไปสู่อนาคต 여러분들 임직식을 받으실 분들은 แต่สำหรับบรรดาท่านที่ต้องได้รับการแต่งตั้ง 태국 774에 정말 쓰임 받을 수밖에 없는 분들이 돼야 되는 ท่าน 거예요. จะต้องเป็นคนที่ถูกใช้เพื่อการงานของ774 그래야 먼저 임직 받으신 분들을 보면서 และถ้าเป็นแบบนั้นมันก็จะมีคนที่มองเห็นผู้คนที่ต้องถูกแต่งตั้ง 그 후대들이요. งั้นรุ่นหลังที่กำลังมองอยู่พวกท่าน 뒤를 따라가는 เขา 겁니다. จะตามหลังท่านไป 그게 진짜 그리스도의 참말 안에서 사는 นั่นแหละ 인생이에요. คือชีวิตที่อยู่ในการพูดความจริงในพระคริสต์ 반대로 แล้วก็กลับกัน 이게 안 되면 ถ้าเราไม่เป็นแบบนี้ 우린 또 거짓된 인생, 거짓된 세상 가운데 사는 เราจะ 겁니다. ไปใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยการโกหกใช้ชีวิตที่อยู่ในการโกหก 그래서 저와 여러분들이 แต่พวกเรา 지금 태국 복음화에 ในการทำปฏิบัติประเทศไทย 태국 기독교사에 ในประวัติศาสตร์ของคริสตจักรในประเทศไทย 역사 속에 있다는 사실을 ขอ 믿으시고 ให้เราเชื่อนะคะว่าเราได้เข้าไปอยู่ในประวัติศาสตร์นั้นแล้ว
우리의 힘이 아닌 그리스도의 참말의 말씀을 가지고 อันนี้ไม่ใช่โดยกำลังของเราแต่เพราะว่าเราถือครองคำพูดจริงในพระคริสต์ 승리하시는 한 주간이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 เรา 축복합니다. ถือครองสิ่งนี้นะคะแล้วก็ประสบกับชัยชนะในตลอดทั้ง1 สัปดาห์ที่จะเข้ามาขอให้พรทุกท่านในพระนามของพระเยซูคริสต์ 하나님 เรา 감사합니다. ด้วยกันข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ 우리에게 주신 이 그리스도 안에서의 참말이 ขอให้คำพูดที่เป็นคำพูดความจริงในพระคริสต์ที่ทรงประทานให้กับเรานี้ 한 주간 나를 지키고 จะกลายเป็นพระชนะที่คอยปกป้องเราตลอดทั้ง1 สัปดาห์ 내 삶의 현장에서 แล้วก็ในทุ่งนาในชีวิตของเรา 사람 살리는 귀한 말씀이 되게 하여 ขอให้เป็น 주옵소서. ที่สำคัญมากๆเลยที่เราจะนำไปกอบกู้ผู้คนที่อยู่ในชีวิตและอยู่ในทุ่งนาของเรา 살리는 말씀을 가지고 살리는 자의 한 주간이 되게 하여 ขอให้เราเป็น 주옵소서. สัปดาห์ที่เราจะถือของพระชนะแห่งการกอบกู้และเป็นผู้นำที่สามารถกอบกู้ผู้อื่นได้ 예수 그리스도 이름으로 เราขอให้ 기도드립니다. ทำทั้งหมดนี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์ 아멘.